นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องชอกับเชคคู่กันครับหรือ A Boss and a Babe นะครับผมอันนี้ EP ที่2แล้วนะครับก็ EP แล้วเนาะน่ารักขำนะครับผมโอ้โหตัวของน้องเชของเรานะครับผมทุกแบบตลกมากครับคุณแหลมฟังแล้วก็เวลาเขาพูดนะก็ขำอ่ะเดี๋ยวรอดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงและ EP นี้เหมือนจะมีจูบด้วยจะเร็วกันเกินไปไหมนะครับ2 คนนะครับระหว่างบอสกันนะครับผมกับน้องเชของเราอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV แล้วก็ทางวิวประเทศไทยนะครับผมที่อนุญาตทำเรชั่นได้โอเคครับแล้วก็ถ้าวันนี้พูดน้อยหน่อยอาจจะขอโทษนะครับผมเจ็บเหงือกมากเป็นร้อนในโอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมกับ A Boss and a Babe ครับผมชอกับเชคู่กันครับ EP ที่2ไปเลยว่าบอกเขาเรื่องมึงเข้าไปคุยเรื่องอะไรในที่สุดผมก็เจอคุณสักทีนะ เจ้าของ Channel Dive My Food In นี่บอสดู SMR ด้วยเหรอ คืนนี้ผมจะโทรไปฟังเสียงคุณ เป็นไงล่ะครับ เห็นข้อเสียของการไม่เคาะประตูยัง ข้อดีนะฮะไม่ขออีกแล้วไม่ลืมครับไม่ลืม วันนี้เป็นมะพร้าวเพิ่มเอสเปรสโซ่2ช็อตไม่เพิ่มไซรัปแต่จะหวานจากมะพร้าวนิดนึงบอสกินได้เนาะผมก็ไม่เคยลองกินเหมือนกันอะแต่พี่บาริสต้าเขาว่าดี พร้อมเสิร์ฟครับผม เมื่อคืนนี่คุณหลับกลางอากาศ ปล่อยผมตาค้างถึงตอนนี้เลยนะ เอาก็เห็นบอสเงียบไป นึกว่าวาร์ปซะแล้ว นี่ ทีหลังถ้าไม่เห็นอะไรด้วยตาอย่าเพิ่งตัดสินสิครับ โอ้โห แล้วผมจะไปเห็นตาบอสผ่านเสียงได้ไงล่ะครับ งั้นเราก็เปลี่ยนเป็นคอลวิดีโอคุยกัน คุณจะได้รู้ว่าผมหลับหรือตื่นอยู่ เอาดีแต่ว่าคุยกันทุกคืนเลยนะตอนเนี้ยเป็นไงครับ อร่อยไหมอ่ะ ใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหม
ไหล่ะครับบอส มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างบนโลกที่บอสมองข้ามไปอ่ะ ผมชักสนุกกับการเลือกเมนูกาแฟให้บอสแล้วดิพรุ่งนี้เอาอะไรดีนะ ถ้าคุณจบไปแล้วผมจะทำยังไงเนี่ย เด็กฝึกงานรุ่นใหม่เนี่ยต้องมาปวดหัวกับเมนูอะไรก็ได้ของผมนะ เมนูอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่เพิ่มวิป ใช่ครับ งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับบอส มีอะไรเรียกใช้ได้เสมอบ๊ายบาย บอลนี่หลงแล้วเนี่ย ตาเคลิ้มขนาดนี้ตาว่างขนาดนี้ แซ่บสุด นี่น้องเช ฝึกงานมาสักพัก เป็นยังไงบ้าง เริ่มอยากตายหรือยัง ๆ โอ้ย อยากตายเลยเจ๊ สนุกจะตาย แหมจ้ะ อ่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยวอจ้างมึงอยู่ต่อมึงจะอยู่ปะ โอ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่อยากทำงานออฟฟิศอ่ะ อยากเล่นเกมแล้วรวยมากกว่า โอ้ย เป็นคู่ขาประธานบริษัทก็รวยนะ อุ้ยแรงมากอะแรงมากอะ เมื่อกี้พี่คุยกับผมหรือเปล่าครับ เป็นไง เห็นเข้าออกห้องบอสถี่ยิบเลย ใจเหรอมิน่าล่ะ วันนั้นเตือนไปถึงดูไม่พอใจ ผมดูไม่พอใจเหรอครับ ผมยังขอบคุณพี่อยู่เลยนะครับ เฮ้ยพี่ก็อย่าเพิ่งตัดสินน้องไป เข้าห้องบอสไปไม่โดนลวนลามบ้างเหรอ อะไรนะพี่ จับมือ จับแขน จับก้นอะไรแบบเนี้ย นอกจากโดนแซะโดนด่า ก็ไม่เคยโดนอย่างอื่นนะครับ หรือพวกพี่เคยเหรอครับ อุ้ยอย่างพวกพี่ไม่ใช่สเปคบอสหรอกค่ะ แต่ก็คือได้ยินเขาพูดกันนะคะ ขี้เมาเนาะ บอสเขาเป็นเกย์แบบผู้ชายชอบ นี่ ผู้ มัน ชาย ยุคไหนแล้วอะยังเหยียดกันอีกเหรอครับ เมื่อวานเลย ผมเพิ่งลงชื่อสมรสเท่าเทียมมา พี่ได้ตามข่าวกันปะโคตรวุ่นวายเลยอะเลื่อนไปเลื่อนมา ไม่ยอมสรุปสักที แล้วพี่ได้ดูซีรีส์วายกันไหมครับ ดูสิน่ารักออก เห็นปะความรักอะเกิดขึ้นกับใครก็น่ายินดีทั้งนั้นแหละ ก็ถือว่าเอาน้ำเย็นเข้ารูปนะ ไม่ได้เถียงไม่ได้เกรี้ยวกราดใด เดี๋ยวผมส่งลิงก์ลงชื่อสมรสเท่าเทียมให้นะครับฝากว่าพี่แชร์ต่อด้วยนะ ๆ ดี เอาศัตรูเป็นพวก จริงๆ นี่คือวิธีรับมือที่ดีนะครับ ผมกับคนแบบนี้ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงให้หรอก ทีหลังถ้าจะเคาะประตูแล้วไม่รอผมอนุญาตอะไม่ต้องเคาะก็ได้นะ เมื่อกี้บอสได้ยินตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ ได้ยินว่าอะไรอะครับเรื่องที่คนพวกนั้นเขาพูดกันนะ เอาจริงนะบอส ถ้าเมื่อกี้บอสเดินเข้าไปในวงอะแล้วพูดประโยคเจ็บๆสักประโยคอะคนพวกนั้นก็เลิกนินทาบอสแล้ว นี่ แล้วทำไมผมถึงต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยครับ ในเมื่อสิ่งที่พวกเขาพูดก็มีความจริงส่วนหนึ่ง แต่เรื่องไหนที่ไม่จริงอะบอสก็ต้องเถียงป่ะครับ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ไปยืนจ้องหน้าเธอคนนั้น แล้วบอกว่าผมไม่เคยจับก้นพนักงานคนไหนอย่างนั้นหรอ เชคครับ คุณก็อายุ20ต้นๆแล้ว คิดหน่อยสิว่าการอธิบายทุกอย่างมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหากับทุกเรื่องนะ แต่คนพวกนั้นน่ะเขาอายุ30กันแล้วนะครับ จะ40แล้วด้วยมั้งเขายังไม่รู้เลย ว่าเรื่องพวกนี้ไม่ควรพูดอะ ป้าในออฟฟิศเป็นแบบนี้เยอะมาก ไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่าผมไม่อยากกลายเป็นคนเหมือนพวกเขาไง คุณก็ไม่ชอบคนพวกนั้นใช่ไหม ถ้าคุณหรือผมทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าบนโลกใบเนี้ย มีคนที่ใส่แย่เพิ่มอีกตั้ง2 คนเชียวนะ ก็จริงนะครับ วันหนึ่งถ้าคุณโตกว่านี้คุณจะเข้าใจเองว่า เรื่องบางเรื่องเราเงียบไว้ดีกว่า ว่าแต่คุณตกใจไหม ตกใจอะไรเหรอครับ
ตอนรู้ว่าผมเป็นเกย์ ก็เรื่องที่ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ แล้วทำไมผมต้องตกใจด้วยล่ะครับบอส ไม่รู้สิครับ เวลาผมบอกใครเรื่องนี้อะทุกคนเขาดูตกใจกันหมดนะ พอคุณไม่ตกใจ ผมก็เลยไม่ชินอะ นี่บอส ผมไม่รู้นะ ว่าบอสได้ยินถึงตอนไหนอะแต่ผมอะโคตรยินดีกับความรักทุกรูปแบบเลย อย่างFPT กับโซ่อะเพื่อนในทีมผมอะก็เป็นคู่รักแบบบอสนะครับ ผมอะโคตรยินดีกับพวกมันเลย ผมยินดีแทนเพื่อนของคุณด้วยนะ นี่บอส ผมไม่รู้นะ ว่าบอสเคยเจอสังคมแบบไหนมาก่อนนะแต่ผมกับไอพี่แจ็คอะเรื่องพวกเนี้ยโคตรปกติ หลายคนตอนแรกก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะ แต่พอไปมาก็มาถามผมว่าใครเป็นลูกใครเป็นรับพอจะเลี้ยงลูกสักคนก็ต้องมานั่งถามว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ เอาจริงๆนะ ผมยังรู้สึกว่าเป็นตัวประหลาดในสังคม ที่ผมเห็นคุณยืนคุยกับคนพวกนั้นน่ะ ผมก็กลัวว่าคุณจะรังเกียจ อันนี้เขาเรียกว่าอย่านะอย่าทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดหวั่นไหวนะหวั่นไหวนะ เจอแบบนี้คือหวั่นไหวเลยนะห้ามทำเด็ดขาดนะห้ามทำกับใครนะคะ อันนี้ขอเตือนนะฮะ แล้วถ้าผมทำแบบนี้แล้วครับ บอสยังคิดว่าผมจะรังเกียจบอสอยู่ไหมครับ คิดว่ารัก เอาจริงๆนะ ผมอะโคตรหมั่นไส้บอสในหลายๆเรื่องเลย แต่ผมก็ไม่อยากเห็นบอสเศร้าอะครับ กลับมาเป็นบอสที่ต่อปากต่อคำกับผมอะเหมาะกว่านะ ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ชอบสกินชิปคนที่ผมไม่สนิท โอ้โห เมื่อกี้ผมปลอบเฉยๆหรอก ไม่ได้แตะอ่างสักหน่อย เวลาไอ้โซ่มันเศร้าอ่ะ พิธีก็กอดแบบเนี้ยว่าแต่บอสกินข้าวเที่ยงยังอะครับ นี่ เวลาคุณจะเปลี่ยนเรื่องคุย คุณช่วยวักให้ผมหน่อยได้ไหม นี่ ผมมีข้าวเหนียวตับย่าง ตอนแรกกะไว้กินตอนบ่ายอ่ะ ผมให้ ผมไม่กินข้างใน เคยลองยัง ลองก่อนแล้วค่อยปฏิเสธ ดื้อมากอ่ะ ไปแล้วครับ ตายแล้วตายแล้ว เอาแล้ว ใช่เจ๊ ผมเห็นข่าวเลยเนี่ย นี่ไม่ได้เหมือนแค่ในเนื้อหานะ ชื่อเกมก็ชื่อเดียวกันด้วยอ่ะ พี่ว่าบอสจะรู้ยังวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ก๊อปไปเหรอ บอสครับ มีหนอนเหรอ คือบริษัท Cycle Motion กำลังเอาเกม Killing Night ที่เราพัฒนาอยู่ไปเปิดตัวนะครับ ครับ Oh my god, man. แฟนเก่าเหรอ เป็นไง กูไม่เคยคิดเลย ว่ากูจะมีบริษัทเป็นของตัวเองอะขอบใจมึงมากนะเว้ย ถ้าไม่มีมึงอะคงไม่มี Phenomenal Gaming แน่เลย ถ้าไม่มีมึงนะ ก็ไม่มี Phenomenal Gaming เหมือนกันแหละ เฮ้ย มันเกณฑ์ด้วย อืมเงินมึงนะ สมองกูนะ อ่า จะเท่ากันนะ อ่า งั้นเรามาสร้างเกมแรกเลยดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอนัดประชุมทุกทีม คุยคอนเซปต์เกมกันใหม่นะครับ
หมายความว่าไงครับบอส คุณอ๋อย งานเปิดตัวเกมของเราเดือนหน้ารบกวนคุณแจ้งทุกฝ่ายให้เลื่อนออกไปไม่มีกำหนด แต่เราเตรียมงานมามากกว่า 80%แล้วนะคะบอส ทำตามที่ผมบอก บอสครับ นี่บอสจะยอมแพ้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ งานเราจะเสร็จอยู่แล้วนะครับ ก็ตามที่ผมบอก พรุ่งนี้คุยคอนเซปต์งานกันใหม่ แต่บอสครับ คนที่คิดเกมนี้ได้คนแรกก็คือเขา พวกคุณก็ทราบกันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ เขามีสิทธิ์ในเกมนี้ บอสครับ แต่ตอนที่คิดคอนเซปต์เนี่ยเขาอยู่ภายใต้บริษัท ผ เรา ม นะ ขอตัวก่อนนะ บอส โอ้ยเอายังไงดีเนี่ย ไปแยกกัน แยกก่อน ช่วยกันคิด เก่า ไป ที่ เร็ เป็น ว เพื่อนกัน ปกติถ้าผมอยู่ในโหมดนี้ ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาหาผมหรอกนะครับ ทำไมล่ะครับ บอสจะด่า จะไล่ตะเพิด หรือว่า จะถีบผมลงไปข้างล่างนี่เหรอครับอู้สูงเหมือนกันนะเนี่ยตรงไปตายแน่เลยอ่ะ จะถีบผมไปนะครับ ผมล้อเล่นนะครับ ที่แผนกสั่งให้คุณมาคุยกับผมเหรอ โอ๊ย ไม่ใช่ครับบอส แล้วก็ไม่มีทางด้วย แค่ผมชวนบอสคุยแค่ประโยคเดียวเนี่ย ก็มีแสงเลเซอร์ออกมาจากตายพี่แจ็คเพื่อที่จะปาดคอผมแล้ว ถ้าที่แผนกไม่ได้สั่งให้คุณมาคุยกับผม แล้วคุณขึ้นมามีธุระอะไรอะ เป็นห่วงอะ อะไรนะครับ เป็นห่วงไง คุณเป็นห่วงผม ก็ผมไม่เคยเห็นบอสเศร้าขนาดนี้นี่นา แค่เมื่อกี้ผมเห็นหน้าบอสอะผมก็รู้แล้ว ว่าบอสโคตรเสียใจเลยอะ คุณโกหกเหรอครับ มีแต่คนบอกว่าผมหน้าตาย ไม่ว่าผมจะดีใจ เสียใจหรือว่าเป็นอะไร ก็ไม่มีใครดูหน้าผมออก ผมว่าไม่จริงอะผมว่าบอสอะโดนคนอื่นเขาโกหกมากกว่า เช ไม่เคยมีใครย่อย้อนคำพูดผมขนาดนี้นะ ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ สั่งอะไรคนก็ฟัง บอกว่าไม่เสียใจ คนหนึ่งเขาต้องแกล้งทำเป็นเชื่อ แต่บอสรู้ปะเวลาบอสเป็นอะไรอะหน้าบอสอะมันบอกหมดนั่นแหละ แต่ตอนนี้คุณกำลังไม่เชื่อผมนะ ถ้าประเทศไทยอะนะ มีคนอยู่60 ล้านคน บอสอาจจะคิดว่าบอสสามารถควบคุมทุกคนได้ แต่จริงๆแล้วอะบอสคุมคนได้แค่59 ล้าน 999,998 คนเท่านั้นแหละครับ อีก 2 คนที่บอสคุมไม่ได้อะก็คือตัวบอสเอง แล้วก็ไอแหลมคนนี้นี่แหละครับ ทำไมคุณต้องพูดอะไรที่มันฟังดูเข้าใจยากด้วยอะ ผมอะไม่รู้ว่าบอสเจออะไรมานะครับ แล้วก็จะไม่ถามด้วย แต่ผมอยากให้บอสลองคิดดูอีกทีอะครับ เกมเนี้ย พี่ๆเขาตั้งใจสร้างกันมาก ผมอะเคยเห็นไอ้พี่แจ็คอดหลับอดนอนเพื่อทำมันอะมันเคยเอาเกมนี้มาให้ผมเล่นด้วยนะครับ หน้ามันอะโคตรมีความสุขเลยอะตอนที่ผมบอกว่าเกมมันสนุกอะแต่ถ้าบอสมั่นใจแล้วว่ามันควรจะเป็นแบบเนี้ยพี่ๆทุกคนเขาก็เคารพการตัดสินใจของบอสนะครับ ผมจะลองเอากลับไปคิดนะ บอสครับ ครับ เย็นเนี้ยหมูกระทะกันปะ
เข้ามาก่อกวนหัวใจเนาะไอ้เด็กคนนั้นทีกับโซ่ เฮีย ใช่ไหม ไอ้แหลมไม่พูดอะไรวะทำไมบอสมันถึงจะมากินห ไม่ มูก ใช่ ระทะพวกเราอะครับ กูไม่กล้าให้เขานั่งแดกข้างล่างเลยอะจะจุดเตาถ่านก็เกรงใจกูเขาเหม็นควันแม่งเอ้ย แต่ก็ยังโชคดีนะครับ ที่ตอนปีใหม่อ่ะพิธีอ่ะจับได้เตาไฟฟ้า เอ้ยโซ่มันหนักวันหลังวางไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ยกเอง ตัวกระเปียแค่เนี้ยแบกแค่เดียวก็พอแล้ว ไอ้โซ่มันแบกอะไรวะ ก็หัวใจพี่ทีไงครับ หนักปะแต่ว่าถ้าโซ่หนักอะโซ่ก็ห้ามวางนะ เพราะว่าพี่มีใจเดียว บอสนั่งไหนวะ นี่ครับ นี่วันนี้เร็วเร็วเร็ว วันนี้เดี๋ยว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะทำไมบอสพวกมึงถึงจะมาแดกเขาอย่างพวกเราอะ ไอ้แหลมน้องมึงนี่แหละ ชวนบอสแล้วบอสแม่งก็เสือกบ้าจี้อะไรไม่รู้นะ ปกติเนี่ยแค่ร้านข้าวแกงตึกแถวข้างทาง ไม่คิดที่จะแดกนี่แหละหมูกระทะ เวอร์มึงอ่ะพี่แจ๊คเฮ้ยเอาใหม่เหรอวะเฮีย อัปเกรดเหรอไฮโซ อัพให้พ่อมึงไง มึงจะให้ประธานบริษัทเขานั่งแดกเตาถ่านข้างล่างไง บอสเขาก็คนธรรมดานี่แหละ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับทุกคน ธรรมดาชิบหายเลยรองเท้าก็นี่ก็สายกว่าปามนะ บอสดูดิ ไอพี่แจ็คเนี่ย ตัวการเลยดูมันพูดเรื่องบอสให้พวกผมฟังดิ แต่บอสไม่ต้องไปฟังมันมากนะ บอสเป็นคนธรรมดาจอยๆครับ จอยๆครับ จอยครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ เชิญครับ ขับเลยโอ เฮ้ยมึงเอาน้ำให้บอสดิ รู้แล้วแป๊บนึงครับบอส สูตรเต็มขนาดนี้ไม่ถอดไทยด้วยนะจะกินหมูกระทะ สุดเลยพี่ทีอ่ะ สูตรก็ไม่ถอดไม่กลัวเหม็นเลย อ่ะมันต้องทำไปกินไปครับถึงจะอร่อย บอสเห็นพวกผมเป็นเต่าหรือไง กินอย่างเงี้ยพันคอตายมึงเด็ดก่อน แม่งเล่นมุกร้อนเขาร้อนจังเชื่อดิ อร่อยเหรอวะ เอา มาฉีกด้วยมาฉีกไม่เล่นร้อนด้วย บอสให้เองเว้ยอ่ะ ผมให้ ลุย ชิบหาย ไงอร่อยครับ แซ่บมื้อนี้อร่อยมากนะครับ ถ้าอร่อยเนี่ย มาทานบ่อยๆนะครับบอสครับ ช่วยถอดไทยกับสูตรกันได้ไหมอ่ะเหม็นไปหมดแล้วตอนเนี้ย ขอบคุณสำหรับวันนี้มากนะครับ ผมมีความสุขมากเลยอะจำไม่ได้แล้วว่ากินข้าวคนกลุ่มใหญ่แบบนี้ล่าสุดเมื่อไหร่อะ เพื่อนกลุ่มเนี้ย ผมแชร์ให้นะครับบอส แล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องวันนี้มากนะครับ ผมตั้งใจกลับไปคิดทบทวนให้มันดีๆอีกครั้งหนึ่ง ค่อยคิดพรุ่งนี้นะครับบอส กลัวคืนนี้บอสนอนไม่หลับอ่ะ ถ้ากลัวผมนอนไม่หลับอะคืนนี้ก็โทรมาสิครับ ผมมีซ้อมทีมกับพี่ๆต่อดิ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าผมถึงห้องเดี๋ยวผมไลน์หานะ ถ้าบอสนอนไม่หลับค่อยว่ากันอีกที โอ้ยขนาดนี้เธอ ไปครับ มัน attach กันเรียบร้อยแล้วแหละ ตัวติดกันเลย ไม่ดีก็เป็นนี่หว่า ทุกคนสงสัย มองทำไมกันวะ รู้ตัวนะว่าโคตรหล่อแต่ไม่ต้องมองขนาดนี้เลย กับบอสนี่ยังไง ยังไงอะไร กูไม่เคยเห็นบอสสนิทกับใครมากขนาดนี้ แล้วมันไม่ดีหรือยังไง มีน้องสนิทกับเจ้านาย มีปัญหาอะไรกูจะได้เคลียร์ให้มึงได้ไง นี่มึง ฟังกูนะเว้ย
ถ้าที่มึงทำตัวแบบเนี้ย เพื่อจะหวังเอาผลประโยชน์จากเขาอ่ะ ก็เลิกซะ เท่าที่กูฟังใจแจ็คมา เขามีปมไม่ใช่เหรอวะ แล้วที่เขายอมไว้ใจมึงขนาดเนี้ย มึงทำเขาเสียใจไม่ได้เลยเว้ย โอ้เฮีย สมองผมเนี่ย ดูสามารถคิดแผนได้แยบยลขนาดเลยเหรอ ถึงน้องเฮียจะเล่นเกมโคตรเก่งเนี่ยนะ แต่ข้างในเนี่ยมันแทบไม่มีรอยหยักเลยเฮียก็รู้ แล้วที่พี่แหลมทำอยู่เนี่ยนะครับ คืออะไรอ่ะ มาจากใจไง จากใจ ก็เสียงกูอะทำให้เขานอนหลับสนิทมั้ง แค่นั้นแหละ ถ้ามึงคิดแค่นั้นจริงๆอะมึงก็ต้องเว้นระยะห่างกับบอสให้ดีๆนะเว้ย อย่าเดินเข้าไปลึกจนเกินไป เข้าใจไหม คือคนที่คอหากันก่อนนอนทุกคืน ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนขนาดเนี้ย กูไม่เคยทำกับใครนอกจากโซ่ และตอนนี้กูกับโซ่คือแฟนกัน แต่มึงคือเด็กฝึกงานกับเจ้าของบริษัท ถูกไหม ถูกต้อง ไม่ใช่ที่บอกหรอว่ามัน attach กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เก็บจานดีกว่าจะได้รีบซ้อม เวลายิ่งน้อยๆอยู่ มันลึกเกินไป อันนี้เป็นคนชอบเก่าหรือแฟนเก่า ช่วยฟังคนอื่นด้วยได้ปะแค่เพราะบริษัทเนี่ยเป็นเงินของมึงอ่ะ ไม่ได้แปลว่ามึงจะทำอะไรก็ได้นะเว้ย ไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะเว้ย ปากมึงพูดอย่างเงี้ย แต่การกระทำมึงโคตรสวนทางเลย คุยดีกับกูก่อนได้ป่าวะ กูไม่คุยกับมึงจนกว่ามึงจะเห็นกูเป็นเพื่อน ไม่ใช่ลูกจ้าง ไอ้ทาม ปิงปองหมอแหลมพยากรณ์ขอทำนายว่า ตอนนี้คุณกันกวินกำลังนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาอยู่บนเตียง นอนยังไงก็ไม่หลับ แมนปะครับ แมน เอ้ย แม่นครับ หมอแหลม ไหนว่าดึกไงอะนี่ยังไม่5 ทุ่มเลยนะ ก็ผมเก่งอะครับ ซ้อมไปยังไงก็รู้ว่าแชมป์ ก็เลยแยกกันพักผ่อนนะครับ นี่คุณกำลังทำให้ผมเสียนิสัยนะ ต่อจากเนี้ย ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณอะผมจะไม่มีทางนอนหลับ อ้าว ถ้านอนไม่หลับก็คุยสิครับ พูดเหมือนคุณจะยอมคุยกับผมตลอดไปอะนี่บอสกำลังท้าผมอยู่ปะครับ ผมอ่ะไม่ชอบให้ใครท้านะ เพราะผมอ่ะจะไม่ยอม งั้นผมขอท้าคุณ ท้าว่า คุณจะต้องคุยกับผมก่อนนอนทุกคืน จนกว่าผมจะเบื่อคุณ ได้สิครับ ผมรับคำท้า เชื่อนะไม่มีรอยหยักในสมองจริงๆ นึกถึงแล้วออนซองเตเนาะอารมณ์เจ้าชายน้อยอะกับจิ้งจอกอันนี้ก็จิ้งจอกอยากเข้ามาหาฉันทุกวันนะพอฉันมาหาเธอทุกวันฉันจะหลงเธอแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า น้องเช สวัสดีครับ
อุ๊ย วันเนี้ยไม่ต้องสั่งกาแฟให้บอสนะ บอสไม่เข้า เอ้าทำไมไม่เข้าอะครับ ไม่รู้เขาบอกว่าวันนี้ไม่เข้าแค่นี้ วันนี้ออฟฟิศเหงาแย่นะเจ๊แล้วพี่แจ๊คก็ไม่มา โอ้ นี่ แล้วแจ็คเป็นไงบ้างอะเห็นลาไปหาหมอบ่อย ก็โรคซึมเศร้าอะเจ๊ก็ต้องไปตามนัดหมอปกติอะแต่นี้พี่แจ๊คมันก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ เห็นล่าสุดหมอบอกว่าให้ลดยาลงแล้วอะ ๆเหรอ ดีอะงั้นสรุปเขาเป็นซึมเศร้าได้ยังไงอะบอกเจ๊ได้ไหม เรื่องครอบครัวเจ๊ อ่ะ อุ๊ย วันนี้บอสไม่มา ดีเลย ทุกคนมาช่วยเจ๊เล่นติ๊กต็อกชาเลนจ์ใหม่กำลังมา เริ่มเลยหา ไม่ แป๊บ ควรมาเห็นทิกตอกตัวเองเหรอไง เอ้าบอสไหนพี่อ๋อยบอกว่าวันนี้บอสไม่เข้าไงครับ พอดีผมทำธุระเสร็จเร็วนะครับ โอ้ถ้าบอสกลับมาอย่างเงี้ย แผนกลับบ้านเร็วของผมก็ต้องพับเก็บไปเลยดิอุ้ยล้อเล่นนะครับบอส ผมขอกาแฟแล้วก็ได้แก้วหนึ่งสิครับ ได้เลยครับบอส เดี๋ยวจัดให้ครับผม เจ๊รออะไรอยู่ปะเนี่ย นึกว่าจะไม่ทักซะแล้ว ก็เจ๊รอเขามาส่งเอกสารนะสิ บอกว่าจะมาตั้งนานแล้วก็ไม่มาสักที แล้วแฟนเจ๊ก็โทรตามเป็น10 กว่าสายแล้วเนี่ย คิดถึงเจ๊แย่แล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวผมรอให้ไหมครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรด้วยอ่ะไอพี่แจ็คก็ไม่มา ไม่มีคนรอด้วย แล้วน้องเชยจะกลับบ้านยังไง ก็รถเมย์ครับปกติ ไม่เอาหรอกฝนจะตกแล้ว น้องเชยกลับไปเถอะ เจ๊รอคนเดียวได้ โอ้ยไม่เป็นไรเจ๊ จะดีเหรอ คือการหลอกใช้งานนะ แฟนจ้าอ่อยมาแล้ว อ้าวรีบจัง ของคุณอ๋อยใช่ไหมครับ ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ ครับ โทษทีนะน้องวันดีบางน้ำฝนตกหนักมากเลยกว่าจะฝ่ามาได้ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับพี่กลับดีๆครับ ครับผม แหมฉันว่าได้อยู่กับบอสแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ สาธุอย่าเพิ่งตกเลยนะครับ ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ อันไว้ก่อนนะสาธุโอ้ยฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยวะ ขึ้นรถครับ เดี๋ยวผมไปส่ง เอ้าบอส ยังไม่กลับอีกเหรอครับ ขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อ๋อครับ ทิชชู่อยู่เบาะหลังนะครับเอามาเช็ดก่อน โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับบอส ฝนแค่เนี้ยทำอะไรแหลมไม่ได้หรอกครับ บอสไม่ต้องห่วง ผมหมายถึงเบาะรถผมอะครับ เอามาเช็ดให้หน่อย ก็ไม่บอก เรียบร้อยครับ แห้งสนิท อีกนิดก็ปลาสนิทแล้วครับบอส ในหัวของคุณเนี่ย มันเคยคิดสร้างประโยคที่มันไม่ประชดประชันบ้างไหมครับเชน นี่ถ้าแปลเป็นประโยคบ้านๆบอสจะบอกผมว่าเชยครับ จะปากหมอตลอดเวลาไม่ได้นะครับ ใช่ปะ ผมไม่ได้พูดนะครับ คุณพูดของคุณเอง
บอสไม่ได้พูด แต่บอสคิดใช่ไหมล่ะ ผมจะบอกอะไรให้นะ ให้ผมอดข้าวอดน้ำ7 วันเนี่ย ยังง่ายกว่าให้ผมเลิกปากหมา7 ชั่วโมงเลยครับบอส บ้านคุณอยู่ที่ไหนนะ อุดรครับ อันนี้กวนใช่ไหม ก็ได้ ตรงไปข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วครับบอสว่าแต่ทำไมบอสอยู่ดึกจังอะครับเที่ยงงานเหรอครับ ผมกลับดึกทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วอยู่ดึกแบบเนี้ยไม่กลัวผีเหรอบอส ผมต้องดูแลบริษัท คงไม่ได้มากลัวผีหรอกนะครับ เช บ่อบอสมันอุ่นๆนะครับ เป็นไรอะครับ เป็นบ่อครับ ที่มีระบบทำความอุ่น อ๋อดีจังขอบคุณนะครับบอสที่มาส่ง แล้วบ้านบอสอยู่ไหนเหรอครับ ใกล้จากที่นี่ไหมอ่ะ ไม่ไกลนะครับ สาทร โอ้โห โคตรไกลกว่าจะฝ่ารถติดไปได้ นั่งจนเข่าเสื่อมเลยมึงบอส ถึงผมจะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ เช คุณกับผมอะอายุก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก นี่บอสจะบอกว่าบอสอ่ะ คุณเลิกเอาคำพูดของคนอื่นอะมาแปลเป็นภาษาของตัวเองสักทีได้ไหมฮะ เช งั้นบอสขึ้นไปรอห้องผมก่อนไหมครับ เดี๋ยวรถหายติดแล้วค่อยไป เดี๋ยวผมเนี่ย จะต้มบะหมี่สูตรเด็ดให้บอสกิน ฝนตกแบบเนี้ยกับบะหมี่ร้อนๆอ่ะ โคตรฟินเลยนะบอส สำหรับบางคนเป็นความหวังดีสำหรับบางคนมันคือเข้ามาก่อกวนหัวใจ สนใจเปล่า ส่วนแบบนี้เลือกให้ท่านะ ไปกันบอส เอ้า แต่บอลก็ไปด้วยเอาสิ ชวาบแหลมบะหมี่เกี๊ยวมาแล้วครับ นี่ของบอสครับ ส่วนนี้ของไอแหลม นี่คุณทำเองหมดเลยเหรอ ผมเสกมามั้งครับบอส เมื่อกี้ผมไล่เวทมนต์โอมนะโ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 ม ครับ เข้าใจแล้ว กินครับกิน ต้องกินตอนร้อนๆถึงจะอร่อย นั่นแน่ ไม่เคยกินบะหมี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ครับ มันแน่อยู่แล้ว ก็ผมนะเป็น ปก เช ติ ฟ เนี่ยผมกินแต่ของที่มีประโยชน์นานๆทีน่ามากินอะไรอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกันครับ นี่บอส ชมตรงๆก็ได้ ผมไม่เขินหรอก กินครับกิน ถ้าไม่อิ่มอ่ะ เอาเพิ่มได้นะ หนังครัวมีพึบเลย ในชีวิตจริงห้องฉันไม่สวยใครหรอกไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ย ป้อนเลยนะกันนะครับ เกินไปเกินไป ป้อนเลย ป้อนเลย ติดตุ๊กตาของคนเอ็นดู
คิดมากอยู่เหรอครับยังตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ได้เหรอ นี่หมอแหลมพยากรณ์ประทับร่างไหมครับ แล้วแม่นไหมล่ะครับ คุณลุงเคยได้ยินเรื่องของผมกับเพื่อนผมมาบ้าง แหละกูขออีกอย่างหนึ่งอย่าพูดถึงคุณทาม ใครวะคุณทาม ก็แต่ก่อนบริษัทเราอ่ะเคยมีเจ้านาย2 คน คนหนึ่งก็บอสส่วนอีกคนอ่ะ คุณทามเพื่อนสนิทบอสเขาอ่ะ ผมเป็นคนทำให้เขาออกไปเลยผมก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีคนหนึ่ง เฮ้ย ผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่มีเพื่อนเข้าสังคมก็ไม่เก่ง แล้วยังเป็นอย่างที่คุณเข้าใจอีก นี่บอส ไอ้2 ข้อแรกอ่ะ ผมไม่ติดนะ แต่ไอ้ข้อหลังอ่ะแล้วมันทำไมวะบอส มันไม่ใช่ความผิด หรือไม่ใช่จุดด้อยในชีวิตเลยนะเว้ยบอส ผมมาเคยพูดแล้วนะ แต่ผมก็จะพูดอีก ผมไม่รู้ว่าบอสเคยเจอคนแบบไหนมาบ้างอะแต่ผมอยากให้บอสรู้ไว้นะ ว่าอย่างน้อยบอสก็มีผม ไอพี่แจ็ค ไอพี่ทีไอโซ่ไอตาบอะที่ไม่เคยรังเกียจบอส หรือมองบอสเป็นตัวประหลาดเลยนะเว้ย ทำหน้าเหมือนไม่เชื่องั้นแหละ ทำไมอ่ะ วันนั้นกอดยังไม่พอ หรือว่า ต้องให้มากกว่ากอดอ่ะ มากกว่ากอดหมายถึงจูบเหรอครับ นี่บอส บอสอย่าท้าผมนะ ท้าอีกแล้ว เพราะผมไม่กลัวบอสหรอก ไม่เคยเป็นคนแบบนี้เช แต่คุณรู้ป่ะว่าหน้าคุณตอนเนี้ยมันท้าทายผมมากเลยนะ ก็ท้าอยู่ไง บอกบอสแล้วไงเพราะผมอ่ะ เป็นพวกชอบเอาชนะ เร็วมาก EP 2เร็วมาก อ่ะ เหมาะสมกับไปทำงาน ไม่จริงหรอกไปทำงานจริงๆก็ไม่ได้เร็วขนาดนี้หรอก ผมให้โอกาสคุณยอมแพ้นะ เอาว่ะ ผมบอกบอสแล้วไง บอสอ่ะควบคุมผมไม่ได้หรอก เชฟมันร้ายกาจแล้วจูบปลอบ ผ
นะชอบเลยลงตัวมาก ทุกอย่างอยู่บาลานซ์มาก ตั้งแต่เลิกกันไปเนี่ย ไม่มีใครทำให้ยูยิ้มได้เลยเหรอ สถานะไหนวะถึงจูบกันได้อะ ก็คบเป็นคนที่มีใจให้กันแหละมั้ง เวลาผมให้เต็มที่ แต่เวลาผมอยากได้อะไร ผมก็ต้องได้เหมือนกัน ทำไมบอสถึงอยากไปบ้านผมอ่ะ บ้านผมอ่ะ ไม่มีโรงงานดีๆนะบอส บอกไว้ก่อน ผมนอนที่ไหนก็ได้จริงๆครับแต่ว่าขอเชยนอนเป็นเพื่อนได้ก็ดีครับ เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้มีกี่ตอนเนี่ย4 ตอนจบแล้วมันเร็วขนาดนี้ทุกอย่าง everything มันเร็วมาก เหมือนดูตัวอย่างมันเหมือนกับเกิดขึ้นเร็วมากๆอ่ะ อันที่เห็นในตัวอย่างนี่เกือบจะมาหมดแล้วอ่ะโอเค ถือว่าชอบมากๆนะฮะ EP นี้รู้สึกว่า EP นี้ชอบเลยรู้สึกว่าแบบทุกอย่างลงตัวมากบาลานซ์มากในไม่ว่าจะเป็นตลกนะครับผมความขำขันความสุข ความน่ารัก ความรักโรแมนติกดราม่าคือแบบลงตัวรู้สึกกลมกล่อมชอบ EP นี้มากๆอ่ะจะพูดอะไรดีพูดว่ารู้สึกว่าเอาอย่างนี้กันรู้สึกว่าดูซีรีส์เนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเข้าถึงอารมณ์ของฟิลออฟฟิศได้จริงๆมากกว่าบางเรื่องพูดอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแบบหลายๆเรื่องที่เขาใส่ลงมาในเรื่องตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมือนกับแบบไม่ได้แค่เอาออฟฟิศเป็นโลเคชันหรือออฟฟิศเป็นสถานที่ในการที่จะให้เล่าในการเล่าเรื่องแต่เขารู้สึกว่ามันมีสังคมออฟฟิศอยู่ในนั้นที่เขาไม่ได้พูดในมิติของคนทำงานในออฟฟิศอย่างเดียวแล้วเขาพูดในมิติของการที่ว่าความรู้สึกของคนในออฟฟิศเป็นยังไงความรู้สึกต่อเพศสภาพเป็นยังไงความรู้สึกต่อสังคมโดยรวมเป็นยังไงหรือความรู้สึกของแบบชีวิตออฟฟิศจริงๆแล้วมันมีเรื่องอะไรบ้างเราชอบที่เขาหยิบหลายๆประเด็นขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมาส์กันในที่ทำงานแอบเมาส์บอสหรือว่าพูดของเรื่องเจนเดอร์เพศที่ต่างกันอายุ40กว่า30กว่าคิดไม่เหมือนกันหรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบพี่คนนึงแบบว่านัดแฟนไว้ก็โบยงานให้โดยแบบเนียนๆเนี่ยแบบอารมณ์แบบฉันอยากฝากเธอได้หรือเปล่านะเกรงใจจังเลยแต่จริงๆไม่ได้เกรงใจหรอกกำลังหาคนมารับงานให้แล้วก็หายไปซึ่งเราสึกว่าเป็นปกติมากที่เราเจอที่ทำงานหรือว่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบฟีลลิ่งแบบคนนึงเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือคนนึงจะเป็นแบบว่าโรคซึมเศร้ามาทำงานแล้วเครียดมากอย่างเงี้ยอย่างรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าเราได้ในชีวิตออฟฟิศของเราได้สัมผัสเรื่องแบบนี้มาแล้วมันก็เอามาใส่เอาไว้ในเป็นดีเทลของในเรื่องนี้ให้รู้สึกว่าที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นสังคมออฟฟิศจริงๆมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นสังคมที่เล่าเรื่องผ่านโลเคชั่นออฟฟิศเฉยๆแล้วรู้สึกว่าตรงนี้ถือว่าทำได้ดีนะถึงใส่มันไม่ได้เยอะแต่รู้สึกว่าใส่มาให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือออฟฟิศนี่แหละคือชีวิตออฟฟิศทีนี้ประเด็นไหนที่เขาหยิบขึ้นมาพูดบ้างประเด็นที่เขาพูดหลักๆใน EP นี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของการยอมรับความเป็นตัวตนของการที่บอสเป็น LGBT หรือเป็นเกย์เป็นเกย์แล้วกันนะครับผมมันการที่บอสเป็นเกย์เนี่ยคนออฟฟิศเมาส์แบบไหนเขาก็มีทั้งหลายๆมุมมองเนาะมีทั้งคนรู้สึกว่ารับได้มีทั้งคนรู้สึกว่าไม่พูดดีกว่าไม่ใช่เรื่องของเรามีทั้งคนรู้สึกว่าชอบเน็บชอบแนมนะครับผมชอบแซวชอบนินทาแล้วรู้สึกว่าแล้วก็ไปมองว่านินทาคนอื่นด้วยว่าใครที่ไปอยู่ใกล้บอสบอสจะต้องแบบว่า sexual harassment บอสจะต้องแบบแตะอ่างบอสจะต้องนู่นต้นนี่ซึ่งมันก็เป็นความคิดของเขานะฮะพอประเด็นเนี้ยมันเกิดขึ้นมาจริงอยากพูดประเด็นนี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยออฟฟิศสมัยเนี้ยถามว่ามีแบบนี้ไหมมีเยอะนะครับมีเยอะมากๆแล้วชอบที่เขาหยิบประเด็นเรื่อง gender กับเรื่องของอายุมาเกี่ยวข้องเรารู้สึกว่าในสังคมออฟฟิศมันมีความหลากหลายของอายุมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กไปจนถึงแก่นะครับผมการที่อายุแตกต่างกันมีผลมากๆนะในเรื่องของแกปอายุที่มันต่างกันความคิดมันก็ต่างกันนะครับเราเจอประโยชน์อะไรแบบนี้กับคนวัย40หรือ50มากๆที่จะมีการแซวหรืออะไรแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าบางทีเขาแซวเพราะว่าต้องยอมรับก่อนนะพี่กับอายุของพี่ก่อนแล้วกันนะสักคนที่อายุ30ขึ้นไปเกือบใกล้จะ40รู้สึกว่าในสมัยก่อนเราล้อเลียนหรือเราแซวกันในเรื่องของคาแรคเตอร์ข้างนอกแซวเขาเรียกแซวสังขารอะไรกันนะครับผมเรื่องแซวสังขารแซวเพศพวกเนี้ยเป็นเรื่องปกติถามว่าจริงๆไม่ใช่สิ่งที่คนพูดกันนะฮะไม่ใช่สิ่งปกติแต่ในวัยของเราในเด็กๆหรือตอนนั้นเราแซวเรื่องนี้กันเป็นเรื่องปกติแล้วเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราแซวไปมันไปทำร้ายใครบ้างหรือสิ่งที่เราได้รับการแซวมาแล้วรู้สึกว่าเราก็เป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องโจ๊ก
ซึ่งพอมันผ่านวัยมาตอนนั้นน่ะความรู้สึกแบบนั้นมันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยบางทีบางคนนะมันไม่ได้โตขึ้นมันไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยขึ้นมันไม่ได้ไปตามยุคตามสมัยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่ามันก็คิดว่าเรื่องที่มันแซวแบบนี้ยังเป็นเรื่องสนุกอยู่เป็นเรื่องตลกอยู่ในยุคที่เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วเขาไม่เอามาแซวกันแล้วการแซวพวกนี้มันถึงการเป็นการบูลลี่แบบนึงเป็นการทำให้อีกคนนึงซึมเศร้าได้เลยผู้รับสารเขาไม่ดีมากๆที่จะคุณไปพูดอะไรแบบนี้มันไม่ดีต่อคนรับสารมากๆอย่างนึงคือมันก็มีต่อตัวคุณด้วยทำให้ตัวคุณดูไม่ดีนี่แหละแต่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เมื่อ20 ปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นคนที่เขาติดอะไรมาแบบนี้เขาก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องขำขันที่จะแซวกันได้สิ่งที่เราจะพูดคือว่ามีคนแบบนี้ไหมมีอยู่เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มีคนที่คิดแต่เรื่องแบบนี้เหมือนที่บอสกำลังพูดว่าต้องมาถามว่าคุณเป็นเกย์หรือเปล่าต้องถามต่อว่าเป็นลุกหรือเป็นลับบางทีมันเป็นเรื่องบนเตียงเนาะบางทีไม่เป็นเรื่องที่ควรมาถามกันว่าใครจะเป็นลุกเป็นลับแต่เราพูดมาเสมอว่าในหลายเรื่องว่าทำไมคนต้องถามเราเคยถามคนที่เขาถามแบบนี้นะเราพยายามจะทำตัวเข้าใจเขาในแบบที่เชพยายามจะเข้าใจพี่ผู้หญิง2 คนนั้นว่าทำไมคุณต้องถามว่าเป็นลุกหรือเป็นลับโอเคเราเข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรถามแต่คนในยุคนั้นน่ะบางทีมันมีคน2 ประเภทนะครับประเภทหนึ่งอ่ะคือไม่สนใจหรอกคุณจะเป็นลุกเป็นลับฉันแค่จะไปขำคุณนะว่าคุณจะเป็นลุกหรือเป็นลับฉันจะรู้ว่าอุ๊ยคุณจะเป็นแบบไหนกันแน่นะมันดูสนุกสนานในความคิดของเขาแต่อีกแบบหนึ่งอ่ะคือคนที่อยากรู้จริงๆตรงเนี้ยเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าเขาเป็นแบบไหนเราจะโอเคกับการที่ตอบกับคนที่เขาอยากรู้จริงๆมากกว่าการที่จะมาอยากรู้เพราะว่าอยากจะไปขำเรานะฮะเพราะอะไรทำไมเราถึงบอกว่าคนที่อยากรู้จริงๆมันสำคัญเพราะว่าบางคนเนี่ยในวัยเราเปรียบเทียบกับแม่เราละกันหรือเปรียบเทียบกับคนที่เป็นแบบรุ่นพี่ทำงานของเราที่เขาถามเราตรงๆเพราะรู้สึกว่าต้องยอมรับก่อนว่าที่เขาเคยอยู่มาในสังคมของเขามันมีแต่ชายกับหญิงมาแต่ก่อนถามว่ามี LGBT ไหมมีแต่เขาไม่ได้มาสนใจหรือเขาไม่รู้ว่า LGBT ใช้ชีวิตกันแบบไหนเพราะมีชายกับหญิงอะมันง่ายที่มันรู้ว่าใครจะเป็นลุกหรือใครจะเป็นรับถูกปะแต่พอเป็นเกย์มันยากงั้นความสังคมที่เขาถูกวางกรอบมาว่ามันมีแค่ชายกับหญิงแล้วไม่มีลุกกับรับอะมันเลยเหมือนเป็นออโตเมติกในการที่อยากจะรู้ว่าพอเป็นเกย์แล้วความสัมพันธ์ในบนเตียงหรือความสัมพันธ์มันต้องเป็นแบบไหนแต่เขาลืมไปว่าความสัมพันธ์ที่คุณถามอยู่เป็นเรื่องของบนเตียงนะมันเป็นเรื่องของบนเตียงแต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเขาอาจจะถามผิดก็ได้สำหรับบางคนก็อยากจะรู้แค่ว่าโพสิชันของคุณในการดูแลกันเป็นแบบไหนเพราะอะไรเพราะว่าเราจะบอกว่าบางทีคนเหล่านี้เขาขาดความรู้ความเข้าใจว่าการดูแลกันน่ะในหมู่ของเขาที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องได้รับการเทคแคร์จากผู้ชายสิเขาต้องได้รับการดูแลจากผู้ชายสิผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแกร่งกว่าเขาเป็นเพศที่อ่อนแอกว่าผู้ชายผู้หญิงในแพทเทิร์นในหัวเขาหรือคอนเซ็ปต์ในหัวเขาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นพอเขาสงสัยเขารู้สึกว่าแล้วพอเป็น LGBT มันจะ take action กันแบบไหนถ้าคนแบบนี้เราพร้อมจะอธิบายนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนมันทำไมต้องเป็นแบบนี้คนที่เป็นเกย์ก็เหมือนกับคนดูแลกัน2 คนแหละเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็อธิบายไปแต่ถ้าถามแบบขำๆอ่ะสิ่งที่เชตอบไปเป็นสิ่งที่ดีมากๆรู้สึกว่าเราใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับผมสิ่งที่เชพูดอยู่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะ copy ไปพูดบ้างเอาไปใช้ได้เลยรู้สึกว่าเป็นวิธีที่พูดที่ดีมากว่าเฮ้ยคุณเราไม่ได้พูดเราไม่ได้ปฏิเสธเราไม่ได้เถียงอะไรนะเราดึงเขาเป็นเรื่องอื่นเราดึงเขาไปบอกว่าพี่อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนสมรสเท่าเทียมให้หน่อยนู่นนี่นะรู้สึกคือเราเปลี่ยนเรื่องแล้วทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องปกติมันหมดยุคกันแล้วที่พี่ต้องมาถามอะไรแบบนี้แล้วว่าอันนี้เป็นการตอบที่ดีในเชิง positive มากกว่าการที่จะมานั่งเถียงเขาแบบไปด่าเขาหรือไปอะไรกับเขารู้สึกว่าการที่ไปด่าเขาไม่ทำให้รู้สึกว่าเขามี mindset กับเพศแบบเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือเป็นเรื่องที่แบบตลกหรือเป็นเรื่องอะไรที่มากกว่าการที่ว่าคุณจะวาง mindset ใหม่ในหัวเขาว่าเฮ้ยคนแบบนี้ฉันไม่เคยคิดว่ามันเป็นแบบนี้ทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเราในการที่เราเป็น LGBT เราเป็นเกย์คนหนึ่งแล้วกันในออฟฟิศเราเจอแบบนี้เยอะมากสิ่งที่เราวางโพสิชันตัวเองคือเราไม่เคยเถียงคนเหล่านี้เลยแต่เราพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นใครเราทำอะไรได้ดีเราเก่งแค่ไหนบางทีความเก่งทำให้เขาไม่กล้าที่จะแบบว่ากดเราแล้วเขาไม่จะบูลลี่เราอันนั้นหนึ่งแหละแต่จริงๆความคิดของพวกนี้ยังอยู่ในหัวเขาสิ่งที่ทำต่อไป2คือเราพยายามจะอธิบายเขาให้เขาเข้าใจในรูปแบบของการที่เราแสดงออกมาว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นเกย์ไม่จำเป็นต้องตลกนะฮะคนที่เป็นเกย์ไม่จำเป็นต้องเฮฮาสังสรรค์คนที่เป็นเกย์ไม่จำเป็นต้องมาแต่งหน้าแต่งตาคนที่เป็นเกย์ไม่จำเป็นต้องแบบว่าแต่งตัวเหมือนผู้หญิงทำตัวเหมือนตุ้งติ้งคือเกย์มันมีหลากหลายรูปแบบมากเพราะสิ่งที่เราทำทุกวันนี้คือพยายามจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบให้คุณเข้าใจคุณอย่าเอาสเตอริโอไทป์ที่คนคิดอยู่ในหัวมาครอบคนอื่นพอเราทำแบบนี้ทุกวันเรารู้สึกว่าคนในออฟฟิศเรายิ่งเราเป็นคนที่ชายมากๆเราเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเราเป็นคนที่ชัดมากๆคนในออฟฟิศจะเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยมันคนที่เป็น LGBT ก็มีแบบนี้นี่หว่าอย่างน้อยมันก็มีแบบคนที่เป็นแบบแฮมนี่หว่าที่เขาแบบไม่ได้ตุ้งติ้งไม่ได้นู่นนี่นั่นเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนคือเรารู้สึกว่าการที่มี LGBT แบบนี้เยอะๆในสังคม
ในกลุ่มออฟฟิศอะมันทำให้คนเริ่มมี mindset ที่เปลี่ยนไปแล้วว่าสิ่งนี้คือช่วยได้เยอะมากดีกว่าคุณไปทั้งเถียงว่าเฮ้ยต้องทำอะไรแบบนี้ต้องไปเถียงหรือไปว่าเขาหรือไปต่อล้อต่อเถียงเขามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรแล้วรู้สึกว่าประเด็นตรงเนี้ยที่หยิบขึ้นมาเราอยากจะเสริมตรงนี้ในเรื่องนี้แหละและอย่างหนึ่งคือว่าในซีรีส์ที่เขาใส่ลงมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเป็นการโชว์วิธีแก้ปัญหาดีมากๆแล้วก็นำไปสู่ปมของตัวของบอสเองด้วยว่าจริงๆเราบอสรู้สึกยังไงกลายเป็นบอสรู้สึกแบบถึงบอสจะยอมรับได้นะว่าเขาโอเคกับสิ่งที่ทุกคนจะพูดถึงเขาแบบนี้เพราะเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเขารู้ว่าการที่เราโตไปแบบนี้แล้วอะเราเข้าใจสิ่งที่บอสพูดมากว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงใครแล้วอะเรารู้ว่าเราเป็นใครรู้ว่าเราทำอะไรก็พอเพราะบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปพูดทั้งหมดแต่ในวัยของตัวของเชเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดอะไรก็พูดเลยคิดอะไรก็พูดเลยถูกไหมบางทีเขารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นเด็กอยู่ด้วยแหละพอเขาโตกว่านี้เขาจะรู้สึกในคนพูดไม่ควรพูดแล้วถามว่าสิ่งที่เชมันพูดออกมามันดีไหมมันก็ถูกนะครับไม่ได้เป็นเรื่องผิดแต่บางครั้งอ่ะบางเรื่องพูดไปอ่ะมันไม่มีประโยชน์เขาไม่ต้องไปพูดในมุมของเราเข้าใจในตัวบอสที่ว่าพอเราผ่านอะไรแบบนี้มาพอเราโตขึ้นมารู้สึกว่าอะไรที่ไม่ก่อประโยชน์ให้กับเราไม่จำเป็นต้องอธิบายไม่จำเป็นต้องพูดให้เขาฟังแต่ถามว่ามีผลกับเราไหมมันทำให้คนเข้าใจผิดเราไหมมันก็มีนะฮะเราเคยเจอเคสแบบนี้เหมือนกันที่คล้ายๆกับ sexual harassment กับรุ่นพี่ที่ทำงานคนหนึ่งกับรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะในมุมของเราอ่ะผู้ชายในการสกินชิปหรือบางทีมันเป็นเรื่องปกติมากแต่กับคนที่เขามองว่าเราเป็น LGBT เขาจะมองว่าเรากำลังไปแตะอ่างเขาอันนี้คือสิ่งที่เราพลาดมานะครับเพราะเรามองว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องปกติกับเพื่อนด้วยกันแต่กับคนที่เขารับสารไปเขาไม่คิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะเลยอยากจะบอกว่าบางครั้งอะครับผมการทำอะไรบางทีมันก็ต้องดูด้วยว่าคนรับสารเป็นแบบไหนแต่เราไม่มีสิทธิ์เราไม่จำเป็นต้องมาอธิบายนะว่าเราเป็นใครเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเป็นแบบไหนก็เชื่อแบบนั้นไปเพราะถ้าใครจะมองเราไม่ดีอ่ะแล้วถึงให้คนที่รับสารมองเราไม่ดีเราควรต้องรู้สึกว่าถึงมันจะแยกกับเรามากๆเราผ่านจุดที่รู้สึกว่าเราเสียเพื่อนหลายๆคนไปในออฟฟิศนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละในการที่จะทำให้เรามีชีวิตได้อยู่ในความเป็นตัวเราได้ดีที่สุดเพราะบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องคีปทุกคนเอาไว้ในความสัมพันธ์หรือคีปทุกคนไว้ในชีวิตของเรานะฮะเราคีปแต่คนดีๆและคนที่เหมาะกับเราไว้ดีกว่าเพราะฉะนั้นน่ะเราควรปล่อยเขาไปในความที่ไม่เข้าใจของเขาเราไม่ต้องอธิบายหรอกปล่อยเขาไปแล้วคิดว่าเดี๋ยวเวลาหรือเขาโตขึ้นเขาจะได้เรียนรู้ในสิ่งนั้นเองพอยิ่งอธิบายไปมันจะเป็นการแก้ตัวเป็นการที่อธิบายไปสิ่งที่มันไม่เกิดให้ก่อประโยชน์นะครับผมคนเวลามันคิดอะไรไปแล้วมันจะคิดแบบนั้นบางทีเราต้องปล่อยเขาไปให้เวลาเป็นการเยียวยาเขาแต่เราต้องเอาตัวเราออกมาให้ได้เราอย่าไปยึดติดกับเขาอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องเลยบอกว่าเพราะสิ่งที่บอสทำอยู่ตอนนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ถูกเพราะการที่บอสตัวเองไปเกลือกกลัวหรือไปพูดเรื่องพวกเนี้ยมันทำให้ตัวบอสดูไม่ดีด้วยในสายตาของลูกน้องการที่เขาวางตัวเองสูงกว่าแบบนี้ดีแล้วแต่ก็ดีเหมือนกันที่มีคนอื่นคอยมาพูดกับลูกน้องแบบนี้อย่างเชมาพูดให้ฟังเขารู้สึกว่าทำให้สังคมมันดูดีขึ้นมามากขึ้นทีนี้มาเรื่องของบอสกับเชนะครับผมเรารู้สึกว่าตัวบอสเองเนี่ยเขาก็ชอบเชอยู่แล้วแหละลึกๆอ่ะแล้วพอเชยิ่งมาทำแบบนี้อีกอ่ะมันแบบหวั่นไหวนี่คือสิ่งที่เตือนเลยนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้ชายจริงๆไม่ใช่เป็นเกย์หรือเป็น LGBT อย่าทำแบบนี้กับคนที่เป็น LGBT หรือเป็นเกย์นะครับหมายความว่าให้ความหวังในรูปแบบเนี้ยเช่นเข้าไปกอดเขาเข้าไปเทคแคร์เขาเข้าไปคุยกับเขารู้สึกคือจริงๆอ่ะไม่ว่าใครก็ตามไม่ต้องเป็นเกย์หรือ LGBT หรอกเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นใครก็ตามการที่คุณเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเนี้ยคุณกำลังให้ใจเขาอ่ะเวลาเราให้ใจใครสักคนหนึ่งไปอ่ะโดยที่เราไม่คิดเผื่ออะไรเลยอ่ะบางทีอ่ะไอคนที่รับสารนะมันมีความหวั่นไหวอยู่นะถ้าเขารู้สึกดีกับเราด้วยมันยิ่งเลยเถิดนะยิ่งแบบไปไกลมากๆยิ่งกับบอสอย่างเงี้ยยิ่งมาเจอเชทำแบบเนี้ยเราว่าบอสนี่คือแบบใจแป้วแล้วอ่ะใจไปแล้วอ่ะคือแบบไม่คิดว่าคนนี้จะมาถึงขนาดนี้มากอดเราแบบนี้มาให้ท่าเราแบบนี้เราจะมองว่าเขาให้ท่าเราด้วยซ้ำหรือให้โอกาสเราด้วยซ้ำและยิ่งเชก็ทำตัวแบบว่าผมก็ไม่เคยอย่ามาท้าผมนะอยากจะท้าผมใช่ป่ะผมชอบชนะนะมันเหมือนกับเชก็ทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวแหละแต่ลึกๆเชก็อยากจะทำนะลึกๆเชก็อาจจะชอบบอสอยู่แล้วด้วยแต่โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเองทำไปมันเกิดจากความที่ชอบบอสหรือเปล่าก็เลยมาทำให้พี่ๆต้องเตือนไงไม่ว่าจะเป็นทีหรือโซ่หรือจะเป็นพี่คนอื่นว่าต้องเตือนว่าสิ่งที่เชทำอยู่มันไม่ถูกนะเว้ยเพราะที่แกทำอยู่แบบนี้มันคือการเข้าไปถล่มในความสัมพันธ์เกินไปสิ่งที่เธอทำแบบเนี้ยมันคือความสัมพันธ์ของคนที่เป็นแฟนกันเขาทำกันแล้วอะไรเงี้ยหรือคนที่เขาคุยกันหรือคนที่กำลังจะคบกันเป็นเขาทำกันแล้วมันเกินเลยของความว่าบอสกับลูกน้องหรือพี่น้องเกินไปแล้วอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็อยากเตือนไว้ว่าจริงๆแล้วว่าใครที่เป็นผู้ชายแท้อย่าไปทำแบบนี้นะฮะมีหลายคนบ้างผู้ชายแท้เป็นคนเฟรนลี่มากๆไปทำแบบนี้คนที่เป็น LGBT บางทีแบบเขาคิดนะฮะบางทีเขาก็เผลอใจเหมือนกันนะครับเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันคือยังไงเพราะว่ายิ่งเราเป็นพวกยิ่งแบบว่าบางคนที่เขารู้สึกแบบ
มีปมหรือมีอะไรมาอยู่แล้ว หรือว่าเขารู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เป็นความขุ่นข้องหมองมัวใจอยู่แล้วแล้วเขาได้รับพลังงานบวกๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกเขารู้สึกเดียวคนที่ให้พลังงานบวกกับเขามากๆแล้วรู้สึกว่ายิ่งเป็นแบบเอาจริงๆที่เราห้ามไม่ได้ห้ามว่ามันไม่ดีนะถ้าสมมติว่าผู้ชายคนนึงจะไปทำกับคนที่เป็น LGBT คนหนึ่งอะเราว่าไม่ผิดหรอกแต่เขารู้สึกคือบางทีพอ LGBT เขารู้สึกว่าดีกับคนหนึ่งแล้วอะเขาจะเทคแคร์เขาจะ treat คนนั้นด้วยหรือเขาจะมีความสัมพันธ์ด้วยอะเรากลัวคนอื่นมองเข้ามามากกว่าแล้วจะทำให้ผู้ชายคนเนี้ยอาจจะคิดไปแบบอื่นหรืออาจจะทำให้เสียความสัมพันธ์นั้นไปแต่ถ้าทั้งสองคนเขาชัดเจนแล้วมันเคลียร์กันได้โดยที่สองคนไม่ได้คิดมากอะไรมันก็จะดีมากๆพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะเคยเจอส่วนตัวมาเหมือนกันว่าบางทีมีคนที่เป็นผู้ชายมาทำดีกับเราแบบเนี้ยแล้วเราไม่ได้คิดกับเขาเป็นแฟนนะฮะเราไม่ได้คิดว่าเราจะชอบเขาไม่ได้แบบผมมองว่าเขาจะมาทำดีกับเราเพราะว่าเขาจะมีใจให้เราไม่ได้คิดแบบนั้นแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีจังเลยนิสัยดีจังเลยเราก็ทรีตเขาดีเหมือนกันเช่นไปไหนมาไหนก็ซื้อของให้เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งแต่คนในออฟฟิศหรือคนอื่นมองเข้ามาคิดว่าเราเหมือนกับแบบชอบเขาคิดว่าเรารู้สึกแบบว่ารู้สึกดีกับเขาอีกอย่างหนึ่งคือกลายเป็นว่ามันก็ใส่ไฟจนผู้ชายคนนั้นก็คิดไปว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วที่เขาทำดีกับเราตอนนั้นน่ะคือกลายเป็นว่าเราไปทำให้เราชอบเขามันก็ไปเรื่อยอีกกลายเป็นเรื่องอื่นไปอีกกลายเป็นสุดท้ายเลิกคบกันเลิกคุยกันแทนที่จะได้เป็นพี่ที่ดีต่อกันพี่น้องที่ดีต่อกันไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็มีอะไรแบบนี้ที่เป็นเส้นบางๆอยู่แต่สำหรับสมัยนี้อาจจะดีขึ้นแหละเพราะว่าคนอื่นจะเข้าใจมากขึ้นแต่เราก็มองในมุมของการที่ว่ายิ่งสังคมออฟฟิศมันมีหลายเจเนอเรชันมันก็อาจจะไม่ได้เข้าใจทุกคนเลยบอกว่าอย่าทำแบบนี้กับใครนะครับผมส่วนบางครั้งเนี่ยเวลาเราส่วนเรื่องปกติของธรรมชาติของคนเนี่ยเวลาทำดีกับใครถ้าเราให้ใจเขาไปเต็มร้อยเนี่ยมันบางทีเราให้ใจตัวเราลืมไปว่านี่คือลิมิตของความว่าเป็นเพื่อนหรือว่าความว่าเป็นแฟนกันเขาทำบางทีเราทำแบบนี้ไปมันเหมือนเป็นการให้โอกาสเขาให้ความหวังเขานะไม่ว่าจะเป็นผู้รักจะเป็นเพศไหนก็ตามทำแบบนี้ไปวันไหวนะฮะเอาเรื่องอยู่นะคะแบบเนี้ยนี่เอาคิดเอาในใจถ้าคุณเป็นบอสแล้วคุณเจอแบบเนี้ยให้สมมุติว่าตัวเชไม่ใช่เป็นเกย์หรือตัวเชเป็นเกย์หรือเชเป็นผู้ชายก็ตามแต่บอสเจอแบบนี้เข้าไปเป็นเราเป็นบอสเราก็หวั่นไหวรู้สึกว่าเฮ้ยอย่ามาทำดีกับฉันแบบนี้เธออะไรกับฉันหรือเปล่าเธอเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงโทรหากันทุกคืนโทรหาทุกครั้งที่คิดถึงอย่างเงี้ยแล้วมากล่อมให้นอนอีกคือรู้สึกแบบมันมากเกินไปนี่เป็นความสัมพันธ์ของการที่ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับมันเกินเลเวลแล้วรู้สึกว่าแค่คนหนึ่งที่คุยกันทุกวันนี้ก็เกินเลเวลแล้วนะฮะคุยกันทุกวันคุยกันหลายๆเรื่องพยายามจะหาเรื่องมาคุยกันอย่างนี้นี่ก็เกินเลเวลของการที่ว่าเป็นเพื่อนกันแหละแต่อาจจะยังไม่เป็นแฟนกันนะแต่ส่วนแค่นี้ก็เกินเลเวลแล้วยิ่งมาแบบวิดีโอคอลกันอีกอะไรแบบเนี้ยโหเราว่าแบบเกินไปมากอันเนี้ยแต่ตัวเชคเขาไม่รับรู้เลยนะมีการชวนเขาขึ้นห้องอีกต่างหากก็บ้าตายปวดหัวกับลูกชวนเขาขึ้นห้องไม่พอเราแบบไปให้ท่าเขาอีกคือแบบยังไงนะเรื่องนี้แต่ถือว่าดำเนินเรื่องได้เร็วนะครับความสัมพันธ์มันก็เดินได้เร็วพอสมควรทีนี้เรื่องบอสกับไทม์ไม่แน่ใจว่าไทม์นี่เป็นแฟนเก่าหรือเปล่าหรือเป็นคนที่บอสชอบหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วก็เป็นแค่เพื่อนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่ทำธุรกิจด้วยกันแล้วมันเหมือนกับแยกออกจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องจะเล่ายังไงโอเคแต่รู้สึกว่าถ้ามีความสัมพันธ์พิเศษนะเพราะบอสเก็บรูปเอาไว้เลยแล้วก็เก็บไว้ในหัวเตียงด้วยรอดูว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปอีกอย่างหนึ่งประเด็นที่ชอบพีนี้รู้สึกว่าการแสดงของน้องๆรู้สึกว่าลื่นไหลมากเนาะรู้สึกว่าดู2คนเนี่ยลื่นไหลขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวฟอสเองบุ๊กเองรู้สึกว่ามันเข้ากันมากแล้วมันมี power ของการแสดงมากกว่าตอนดูอองชองเตงรู้สึกว่ามันแบบซิงค์กันมากๆดีมากๆยิ่งฉากกินแบบบะหมี่รู้สึกแบบโอ้ยดีมากรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากแล้วความรู้สึกคือมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นเจ้าชายน้อยอยู่เนาะในบางฉากตอนที่มันโทรหากันตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาพูดประโยชน์นึงบอกว่าคุณอย่าทำแบบนี้นะครับผมถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวันเนี่ยผมจะเสียนิสัยแล้วนะการที่คุณมานอนแบบวิดีโอคอลผมทุกวันผมจะเสียนิสัยแล้วก็ท้าทายกันว่าจะทำแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าแล้วก็มีการไปท้ากันว่าทำแบบนี้จนกว่าผมจะแบบปล่อยคุณไปแล้วนี่ก็รับคำท้าด้วยว่าเอาสิเด็กคนนี้แต่รู้สึกว่าทำแบบนี้คล้ายๆไม่มีความกลิ่นอายเจ้าชายน้อยตัวที่เรื่องของแบบว่าเหมือนกับจิ้งจอกกับเจ้าชายอะไรเงี้ยแล้วจิ้งจอกมันก็เป็นเหมือนฟอสเนาะฟอสเขาเป็นเหมือนจิ้งจอกอยู่แล้วจิ้งจอกเนี่ยคือเขาก็พูดประโยคเหมือนว่าตอนที่เหมือนจะจากกันกับตัวเจ้าชายน้อยว่าเหมือนกับว่าเวลาเราจากกันนะน้อยไอ้ทุ่งบาเล่หรือทุ่งข้าวเนี่ยที่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเพราะทำให้นึกถึงผมของเจ้าชายน้อยมันการที่เราผูกติดกันแล้วattach กันแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกผูกพันกันแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นสิ่งใดเราก็จะนึกถึงสิ่งนั้นเพราะการที่คุณมาหาฉันทุกวันคุณมาหาตอนที่เจ้าชายน้อยมาหาทุกวันจนทำให้จิ้งจอกเชื่องได้มันคือการสานสัมพันธ์ในทุกๆวันจนอีกคนนึงมันเคยชินแล้วก็รู้สึกดีกับคุณแล้วก็ยึดติดกับตัวคุณเข้าไปแล้ววันนึงที่คุณจากไปเขาจะต้องมีสิ่งใดที่ทำให้นึกถึงคุณ
อันนี้เขาเรียกความสัมพันธ์แบบ attach กันคือมันมีความผูกพันที่มันต่อเนื่องกันมาเรารู้สึกว่ามันก็หยิบกินอายอะไรแบบนี้เข้ามาใช้ในการเล่าความสัมพันธ์เหมือนกันเมื่อกี้ที่พูดว่าเฮ้ยสิ่งที่เชทำตอนนี้มัน attach ตัวบอสมากเกินไปแล้วนะคือมันผูกติดกับตัวบอสมากเกินไปแล้วการที่มันผูกติดกันมากแบบเนี้ยมันทำให้คนคนนึงเสียนิสัยได้อย่างบอสเสียนิสัยได้ซื้อกาแฟทุกวันเดินเข้ามาทุกวันพอคนคนนึงมันเสียนิสัยอ่ะมันกลายเป็นความเคยชินนะฮะพอความเคยชินที่มันเกิดขึ้นคือมันรู้สึกว่าคุณเป็นความธรรมดาของเขาไปแล้วหากเขารักคุณก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากแต่หากเขาไม่รักคุณเราจะบอกไงรู้ไหมหากเขาไม่รักคุณถึงเขาไม่รักคุณนะแต่วันนึงถ้าคุณหายไปอ่ะไอความธรรมดาตัวนี้มันเคยเป็นความเคยชินมันจะกลายเป็นความคิดถึงขึ้นมาทันทีนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นปกติทุกวันนี้มันไม่มีอีกแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นความทวินหาทันทีนะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปมีความสัมพันธ์กับใครเราพยายามจะทำตัวเองให้ไป attach ตรงนั้นเพราะว่ามันจะไม่ดีต่อคนทั้งรับและก็คนทั้งส่งนะฮะอยากจะเตือนตัวนี้ไว้เพราะว่าความสัมพันธ์ที่จะ attach กันมันมีแค่ประมาณครอบครัวคนที่เป็นแฟนกันเท่านั้นแหละที่มันจะ attach กันขนาดนี้หรือไม่ก็กับเพื่อนสนิทเท่านั้นยิ่งคุณไปทำแบบนี้กับใครทุกวันน่ะถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรอ่ะมันไม่โอเคกับการที่คนรับสารเขาจะเป็นคนหมายถึงให้คนรับสารเขาไม่คิดไปเขาเอาคิดมากก็ได้มันถึงทำให้ตัวทีกับโซ่ต้องมาเตือนกับเชว่าถ้ายูไม่คิดอะไรคุณอย่าทำแบบนี้กับบอสว่าทำให้บอสคิดเกินเลยไปกว่านั้นก็ได้มันไม่ควรแล้วมันทำให้สมมติว่ามันไม่ควรตรงที่ว่าคนที่ไม่คิดและได้ไปทำแบบนี้เรื่อยๆทุกๆวันนะแล้ววันนึงถ้าคุณไม่ได้คิดขึ้นมาจริงๆอ่ะมันกลายเป็นคุณจะกลายเป็นคนที่ดูไม่ดีนะครับคุณเหมือนกับเป็นคนไปหวังประโยชน์จากเขาหรือคุณไปให้ท่าเขาหรือคุณไปทำอะไรบางอย่างให้เขากลายเป็นคนแบบนั้นแล้ววันนี้คุณก็เทเขาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ดูไม่ดีในสายตาเขานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเป็นตัวเองให้ดีที่สุดเป็นตัวเองทุกวันดีกว่าแล้วก็เป็นตัวเองอย่างมีลิมิตนะฮะชีวิตไม่ต้องเกินร้อยโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในวันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย